งานนี้ด่วนมากนะพี่ต้องการให้เสร็จก่อนเที่ยงวันนี้น้องช่วยดูให้พี่หน่อยได้ไหมแต่ตอนนี้หนูกำลังแก้งานโปรเจกต์อยู่นะคะคุณพี่แล้วก็ต้องเตรียมประชุมตอนบ่ายนี้ด้วยอะค่ะอ๋อเรลลี่พี่เข้าใจเธอนะแต่เธอเป็นคนทำงานละเอียดมากพี่เชื่อว่าเธอทำได้แน่นอนอ๋อเดี๋ยวลองดูให้นะคะหัวหน้าขอบใจมากนะถ้าเสร็จก่อนเที่ยงจะดีมากคือพี่ฝากไปเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวพี่ส่งเข้าในเมลให้เลยเนาะโอเคเรียบร้อยขอบคุณนะคะน้องเป็นคนดีมากเลยงานเก่าก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาอยู่ก็เป็นพนักงานจอมเวทวะเนี่ยวันก็โยนแต่งานให้เดือนก็ไม่ขึ้นก็น้อยเกรดก็ให้เท่าเดิมโบนัสก็เหมือนเดิมสงสัยคงต้องเขียนแปะหน้าโต๊ะไว้หน่อยแล้วมั้งว่าอย่าโยนงานมาสิ